จดหมายตีตราจานาวามาจากแดนไกลประเทศญี่ปุ่นแดนซามูไรเปิดอ่านแล้วใจพี่ร่วงลงดินข้อความเนื้อในแทบทำร้ายพี่ให้แดดินโฉมงามแม่ยอดยุพินชีวิตดับดินที่เมืองโยโกจำได้วันลาเจ้าบอกว่าจะอดใจเก็บออมแล้วใช้ที่ควรใช้ขายบริการอยู่นานหลายปีส่งเงินกลับมาพ่อแม่ชาวนากลายเป็นเศรษฐีจากนาพื้นน้อยพื้นนี้ช่วยชีพชีวีหลายสิบที่บ้านแต่ตัวนั่งอยู่ยิ่งนานยิ่งท้อถอยคิดนอนอยู่ในห้องน้อยความเหงาหงอยมาเยี่ยมทุกวันทอดร่างเป็นหุ่นให้ชายยุ่นกัดมันปล่อยตัณหาสาทันวิปริตวิถานทุกวันทุกวีจึงหันหายาไปสุรากับเพื่อนคนไทยแมงดาหนุ่มผู้บินไกลมาพาเจ้าไปเที่ยวบนทุกที่หมดเนื้อหมดตัวแม่ทูลหัวเขาชิงดีเหยียบใจเจ้าแบนบีดำดิ่งไหลลีเกินใครฉุดทันยิ่งนานยิ่งท้อถอยกินนอนอยู่ในห้องน้อยความเหงาหงอยมาเยี่ยมทุกวันทอดร่างเป็นหุ่นให้ชายยุ่นกัดมันปล่อยตัณหาสาทันวิปริตวิถานทุกวันทุกวีจึงหันหายาติดสุรากับเพื่อนคนไทยแมงดาหนุ่มผู้บินไกลมาพาเจ้าไปเข้าบ่อนทุกที่หมดเนื้อหมดตัวแม่ทูลหัวโดนชิงดีเหยียบใจเจ้าแบนบีดำดิ่งไหลลีเกินใครชุนทันเช้าสายบ่ายมาไม่เห็นหน้าแม่สาวน้อยเพื่อนเปิดห้องพาหะถอยศพเจ้าลอยแพ้คอกับพานรักส่งกลับมาพอเป็นผ้ากระดูกวิญญาณได้กลับมาอยู่บ้านที่น้องนาเจ้าสาว